ตัวพวกนี้หรอครับแต่ว่าก็โอเคอยู่ตัวโอ้เอามาพี่น้องมาหอมเกี่ยวคือกรอบเดียวไม่มีผักกับพี่น้องนะหอยล้วนโอ้น้ำจิ้มรสจัดจานเลยแต่ว่าเติมหวานจังหน่อยพอดีครับสไตล์ผมมักเปรี้ยวหวานจังหน่อยนะปลาจวดครับพี่น้องสวงเลยปกติไม่ต้องกินครับหยอดนะครับหยอดผักกระเสียดนะครับเนาะหวานจ่อยเลยใส่กับหยอดผักกระเสียดเครื่องเนียนๆเลยครับหอมมาเอาแท้เหมือนกันนะเอาเฮ็ดที่ออกก็ได้บุญเนาะพี่น้องนะหวานดีพี่น้อง